ในเช้านี้ฝนตกตั้งแต่เช้ายิ่งไปกว่านั้นพยากรณ์อากาศก็บอกกับเราว่าจะยังคงมีฝนไปเรื่อยๆก็ทำให้เราเองนั้นระมัดระวังในการดำเนินชีวิตใช้ชีวิตเหตุก็เพราะว่าสถานการณ์ในปัจจุบันก็แย่พอสมควรอยู่แล้วในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ท่ามกลางจังหวัดที่เราอยู่นั่นก็เรียกได้ว่าหนักพออยู่แล้วเมื่อฝนตามฤดูกาลมาถึงก็ทำให้การใช้ชีวิตยากลำบากมากยิ่งขึ้นเราเรียกได้ว่าเป็นการลำบากมากขึ้น2 เท่ายิ่งไปกว่านั้นสภาพของผู้คนในสังคมเวลานี้บอกได้ว่าไม่เหลือชิ้นดีไม่เหลือชิ้นดีในความหมายคือย่ำแย่ทั้งสภาพจิตใจและความเป็นอยู่ทำให้ผู้คนแสวงหาและค้นหาสิ่งที่จะช่วยแก้ปัญหามองดูและพยายามที่จะทำความเข้าใจถึงเรื่องราวของชีวิตแต่ยังไม่พบยังหาไม่เจอเหตุก็เพราะว่าคนเหล่านั้นไม่มีโอกาสที่จะได้เจอและรู้จักกับพระเยซูเจ้าแต่อย่างไรก็แล้วแต่ในเช้านี้เราทั้งหลายขอบพระคุณพระเจ้าที่เรายังคงร่วมนมัสการและมีโอกาสที่จะฟังคำสอนจากพระคำของพระเจ้าได้หัวข้อในเช้านี้คือสัจธรรมของชีวิตสัจธรรมของชีวิตหมายความว่าอะไรหมายความว่าความเป็นจริงของชีวิตหลายคนพยายามค้นหาความหมายของสัจธรรมชีวิตหลายคนพบแล้วแต่ไม่รู้ว่านั่นแหละคือใช่ทำให้ยังคงวิ่งหาแต่พี่น้องสัจธรรมของชีวิตหรือความเป็นจริงของชีวิตนั้นมีหลากหลายมุมมองที่เราควรจะเรียนรู้ด้วยกันท่ามกลางชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันต้องบอกว่าในช่วงเวลา2 สัปดาห์ที่ผ่านมาผมมีโอกาสที่จะไปโรงพยาบาลบ่อยครั้งอย่างที่ผมบอกกับพี่น้องอยู่เสมอทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาทุกอย่างที่ผมได้พบได้เจอได้เห็นผมถือเป็นบทเรียนชีวิตทั้งสิ้นบางครั้งสิ่งที่เห็นทำให้พระเจ้าคิดพระเจ้าทำให้ผมคิดหลายต่อหลายอย่างจนในที่สุดบางครั้งได้พบคำตอบหรือสัจธรรมของชีวิตผ่านทางสิ่งที่เห็นสิ่งที่มีประสบการณ์ร่วมเช่นเดียวกันนั้นเมื่อไปที่โรงพยาบาลก็ทำให้ได้มองดูผู้คนได้มองเห็นสภาพถึงจิตใจของผู้คนได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างได้เห็นถึงคนที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เรียกว่าเป็นวิกฤตพี่น้องด้วยนี่เองเมื่ออยู่ใน2 อาทิตย์ผ่านนั้นเมื่อวนเวียนอยู่แบบนั้นก็ทำให้คิดถึงเรื่องราวที่เรียกว่าสัจธรรมของชีวิตในเช้านี้ก็อยากจะถ่ายทอดผ่านทางพระคำของพระเจ้าเทศนาให้กับเราได้ฟังและอย่างที่พี่น้องทราบเนื่องจากว่าคุณป้าของผมและของอีกหลายคนในครอบครัวเดียวกันนั้นก็ป่วยและต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแต่ว่าจากยาวๆให้สั้นวันหนึ่งเมื่อมีเหตุที่จะทำให้ท่านไปอยู่ที่หอผู้ป่วยศัลยกรรมหญิงชั้น 4ของโรงพยาบาลมอเมื่อเราจัดการส่งตัวเรียบร้อยเราก็มานั่งสนทนาพูดคุยอยู่หน้าหอผู้ป่วยหรือวอร์ดผู้ป่วยผมได้สังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ที่นั่นในตอนแรกก็ไม่อยากจะคุยอะไรมากเพราะว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะพูดคุยสนทนากับคนแปลกหน้าเพราะว่านี่คืออยู่ในช่วงเวลาของการแพร่ระบาดโควิดแต่ก็เห็นเขานั่งอยู่พอสมควรก่อนที่เราไปถึงนั้นเข้าใจว่านั่งอยู่แล้วขณะที่เราอยู่ที่นั่นก็นานพอสมควรและกลับก็ยังนั่งอยู่คิดว่าอย่างนั้นสุดท้ายเลยตัดสินใจสนทนากับเขาสั้นๆถามไถ่ว่าทำไมมานั่งอยู่ที่นี่ผู้หญิงคนนี้บอกกับผมว่าลูกสาวป่วยอยู่ข้างในนั่นน่ะผ่าตัดไม่สามารถที่จะเข้าไปหาลูกสาวได้เหมือนกับที่เราไม่สามารถเข้าไปเยี่ยมคุณป้าได้เพราะว่านี่คือกติกาของโรงพยาบาลในช่วงของการแพร่ระบาดโควิดไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปพบและเขาก็ไม่สนใจด้วยว่าญาตินั่งอยู่ข้างหน้า
เพราะว่าเขานั้นขอเบอร์โทรเรียบร้อยแล้วเมื่อมีปัญหาจะโทรศัพท์หาญาติทันทีเมื่อมีอะไรที่เป็นวิกฤตหรือฉุกเฉินแต่พี่น้องผมก็เลยสนทนากับผู้หญิงคนนี้ว่าบ้านอยู่ที่ไหนบ้านอยู่พัทลุงและมานั่งอยู่ทำไมมาเฝ้าลูกและเฝ้าอยู่นานเท่าไหร่แล้วอีกไม่กี่วันก็จะครบ2 เดือนและเขาบอกว่าวันที่17ที่ผ่านมาครบ2 เดือนวันนี้วันที่28เขานั่งอยู่หน้าห้องนั้นประมาณ2 เดือนกับ11 วันแล้วไม่เคยได้เจอลูกสุดท้ายเมื่อลูกอาการดีขึ้นเขาทำอย่างหนึ่งคือส่งโทรศัพท์เข้าไปแล้วก็คุยกับลูกให้ลูกรู้ว่าแม่นั่งอยู่ข้างหน้าทุกวันนะลูกให้ลูกมีกำลังใจไม่สามารถเจอได้แต่ใจของแต่ตัวเองอยากมานั่งเฝ้าอยู่หน้าห้องนั้นนะทุกวันเพื่ออยู่ใกล้ชิดลูกแม้ว่ามีกำแพงที่เรียกว่าหอผู้ป่วยขวางกั้นอยู่พี่น้องที่รักผมนั้นคิดกลับมาบ้านเมื่อคุยกับผู้หญิงคนนี้ความรักของคนเป็นแม่ที่มีต่อลูกมันยิ่งใหญ่จนทำให้แม่นี่เสียสละและก็ยากลำบากได้ไม่เป็นไรจะยอมนี่คือสัจธรรมนี่คือความจริงของชีวิตของคนเป็นแม่และผมได้แต่ภาวนาว่าให้ลูกเขาหายเร็วเพื่อเขาจะกลับมาไหนนั่งตั้งแต่เช้าเย็นมืดค่ำลูกชายมารับกลับบ้านลูกชายทำงานอยู่หาดใหญ่รับและพักผ่อนตอนเช้าลูกชายทำเสร็จธุระเตรียมตัวมาส่งแม่นั่งรออยู่ตรงนี้ตอนเย็นมารับเป็นอย่างนั้นทุกวันเป็นแบบนั้นทุกวันเพราะว่าอะไรเพราะว่าด้วยหัวใจด้วยความรักที่มีต่อลูกที่กำลังป่วยและผ่าตัดรักษาอยู่ที่นั่นแม่นั้นคิดถึงลูกไม่อยากจะอยู่ไกลลูกนั่งรอคอยลูกว่าสักวันหนึ่งจะมีโอกาสพยาบาลจับพัดจับผูเรียกไปพบไม่มีโอกาสนั้นครับเพราะว่านั่นคือกติกานั้นขอพระเจ้าได้เมตตาพี่น้องด้วยความรักด้วยความห่วงใยทำให้ต้องทำอย่างนั้นรู้ทั้งรู้ว่าพบไม่ได้เจอไม่ได้แต่ด้วยความรักของคนเป็นแม่ที่มีต่อลูกพร้อมที่จะมานั่งเฝ้านั่งคอยอยู่หน้าห้องแบบนั้นพระคำของพระเจ้าบอกว่าปัญญาจารย์บทที่5 ข้อ 17บอกว่าพระคำของพระเจ้าบอกว่าอันหนึ่งเขามีชีวิตอยู่ในความมืดตลอดปีเดือนของเขาเขามีความยุ่งใจอย่างสาหัสมีความเจ็บใกล้และมีโทโสพระคำของพระเจ้าว่าชีวิตของเราจะมีแต่เรื่องเหล่านี้ความเจ็บปวดความทุกข์ยากลำบากความป่วยไข้ตลอดวันเดือนชีวิตของเรามีแต่เรื่องเหล่านี้นี่คือสัจธรรมของชีวิตในเวลาที่ผ่านมาในขณะเดียวกันเราก็ได้เห็นตลอดชีวิตของเราว่าคนจำนวนมากใครต่อใครหลายคนสร้างว่าพยายามแสวงหาทรัพย์สินเงินทองเพื่อให้ได้มาบางครั้งได้มาแล้วก็ไม่พอพยายามที่จะได้มากขึ้นไปอีกจนในที่สุดนำตัวเองไปสู่ความพินาศแต่พระคำของพระเจ้าบอกว่าอะไรครับปัญญาจารย์บทที่5 ข้อ 10คนรักเงินย่อมไม่อิ่มเงินและคนรักสมบัติไม่รู้จักอิ่มกำไรนี่ก็อนิจจังด้วยหมายความอะไรยิ่งแสวงหาบอกว่าได้เท่านี้พอไม่มีทางพอเพราะว่าเขารักในสิ่งเหล่านั้นนี่คืออนิจจังรักเงินย่อมไม่อิ่มเงินรักสมบัติไม่รู้จักอิ่มกำไรเห็นไหมครับมีเยอะแล้วกำไรมากแล้วก็ไม่พอเอาอีกสุดท้ายนำไปสู่ความพินาศฆ่าคนก็ได้ทำผิดกฎหมายก็ได้อะไรก็ได้หมดสุดท้ายสิ่งที่หามาไม่ได้ใช้ปัญญาจารย์บทที่6 ข้อที่ 2บอกว่าอะไรคือมนุษย์คนใดที่พระเจ้าประทานทรัพย์สมบัติสิ่งของและยศถาบรรดาศักดิ์ให้จนสิ่งใดๆที่เขาปรารถนาสำหรับตัวเขาก็มีครบไม่ขาดเลยแต่พระเจ้ามิได้ทรงโปรดให้เขาชื่นใจใช้สิ่งนั้นคนนอกบ้านนอกเมืองกลับเอาไปชื่นใจเสียใช้เสียนี่ก็อนิจจังและเป็นความทุกข์ใจอย่างร้ายแรงหามาทั้งชีวิตสะสมไม่ได้ใช้คนอื่นเอาไปใช้นี่คืออนิจจังนี่คือสัจธรรมของชีวิตจงใช้สิ่งที่มีจงมีความสุขกับสิ่งที่ได้หลายคนหาแสวงหาได้แล้วไม่พอเอาอีกนำไปสู่ความพินาศนำไปสู่ความบาปนำไปสู่การทำผิดกฎหมายและพระคัมภีร์ยืนยันเราว่าหาได้แล้วไม่ได้ใช้คนอื่นเอาไปใช้ในชีวิตของเราเจอหลายคนที่พยายามแสวงหาความมั่งคั่งเกียรติยศและศักดิ์ศรีรับยศสรรเสริญวันนี้เลือกตั้งไม่ใช่เหรออบต.มีคนหนึ่งพูดดีมากเลยถามตรงๆเถอะเงินเดือนเท่าไหร่อบต.ค
คนหนึ่งพูดออกออกออกมาในสื่อเขาพูดเชิงแนมถามตรงๆเงินเดือนเท่าไหร่ที่ซื้อเสียงกันหัวละ1,000หัวละ500นั่นเงินเดือนเท่าไหร่เขาถามมันคุ้มเหรอแต่ไงครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าแสวงหาความมั่นคงความสะดวกสบายเกียรติยศลาภยศสรรเสริญเพราะว่าคิดว่าถ้าอยู่ตรงนั้นแล้วมันจะมีสิ่งเหล่านี้เข้ามาพี่น้องที่รักหลาย1 ยอห์นบทที่ 2ข้อที่15 16 17บอกว่าอะไรอย่ารักโลกหรือสิ่งของในโลกถ้าผู้ใดรักโลกความรักต่อพระบิดาไม่ได้อยู่ในผู้นั้นเพราะว่าสารพัดซึ่งมีอยู่ในโลกคือตัณหาของเนื้อหนังและตัณหาของตาความทะนงในลาภยศไม่ได้เกิดมาจากพระบิดาแต่เกิดมาจากโลกและโลกกับสิ่งที่ยั่วยวนของโลกกำลังจะล่วงไปแต่ผู้ที่ประพฤติตามพระทัยของพระเจ้าจะดำรงอยู่เป็นนิจพี่น้องที่รักทั้งหลายหมายความอะไรทุกสิ่งที่เป็นของโลกนี้ก็จะเป็นของโลกนี้แล้วมันจะล่วงสลายไปแต่เราทั้งหลายที่ดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าและดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องอย่างที่ประพฤติตามพระทัยของพระเจ้าเราทั้งหลายจะอยู่ตลอดไปเป็นนิจและนี่คือสัจธรรมของชีวิตนั้นขอพระเจ้าได้ช่วยเราเข้าใจเถิดนี่คือพระคำของพระเจ้าบอกเราอย่างนี้หลายคนก็แปลกประหลาดเหมือนกันพยายามแสวงหาสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นพยายามคิดค้นโน่นคิดค้นนี่เพื่อที่จะนำตัวเองไปอยู่ในจุดที่คนอื่นจะสามารถยอมรับได้อ่านพระคำของพระเจ้าดูสิปัญญาจารย์บทที่1ข้อที่9บอกว่าอะไรสิ่งที่เป็นขึ้นแล้วคือสิ่งที่จะเป็นขึ้นอีกสิ่งที่ทำกันแล้วคือสิ่งที่จะทำกันอีกไม่มีสิ่งใดใหม่ภายใต้ดวงอาทิตย์ไม่มีอะไรใหม่ทุกอย่างมันมีอยู่แล้วเคยทำกันแล้วมันก็ทำกันอีกเป็นมาแล้วก็มาเป็นอีกนั่นเราควรจะแสวงหาอะไรหลายคนพยายามแสวงหาความสุขทั้งชีวิตแต่หาไม่เจอเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ในพระเจ้าอยู่ในพระคำของพระองค์สดุดีบทที่1ข้อที่1กับ2บอกอะไรความสุขเป็นของบุคคลผู้ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนธรรมหรือยืนอยู่ในทางของคนบาปหรือนั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเย่อเย้ยแต่ความปิติยินดีของผู้นั้นอยู่ในพระธรรมของพระเจ้าเขาภาวนาพระธรรมของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนความสุขความปิติยินดีอยู่ในพระคำของพระเจ้าแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ทำไมเราไม่เข้าหาพระคำของพระเจ้าในเมื่อพระคำของพระเจ้ายืนยันอย่างนี้นี่คือความสุขที่สุดเพราะว่าที่นี่มีชีวิตที่นี่ให้ชีวิตไปเที่ยวมีความสุขกินอาหารดีมีความสุขได้เจอเพื่อนได้เจอมิตรมีความสุขนั่นเป็นเพียงแค่สิ่งจอมปลอมของชีวิตไม่ใช่จีรังยั่งยืนจีรังยั่งยืนคือชีวิตที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ชีวิตที่มีพระเยซูเจ้าชีวิตที่เป็นของพระเจ้านั่นคือของแท้และแน่นอนและเมื่อชีวิตเราเป็นอย่างนั้นนำตัวเองเข้าหาความจริงของชีวิตมากขึ้นนั่นคือหาสัจธรรมของชีวิตคือพระคำของพระเจ้าและพระคำของพระเจ้าอะไรความสุขของคนนั้นความปิติยินดีของคนนั้นอยู่ในพระธรรมอยู่ในพระคัมภีร์ภาวนาพระคำของพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนพี่น้องที่รักขอพระเจ้าได้เมตตาเราทั้งหลายค้นพบสัจธรรมของชีวิตพระเยซูเจ้าบอกว่าอะไรเรามอบยอห์นบท14:27เรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลายสันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้นเราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้ย้ายใจของท่านวิตกและกังวลเลยสิ่งที่พระเยซูเจ้ามอบให้กับเราไม่ใช่สิ่งที่โลกนี้มอบให้ใน1 โครินธ์บทที่ 2จำข้อไม่ได้แต่บอกว่าอะไรเราไม่ได้รับวิญญาณของโลกแต่เราได้รับพระวิญญาณของพระเจ้าพระวิญญาณของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเป็นผู้ที่สถิตอยู่ภายในวิญญาณจิตของเราและพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านั้นก่อให้เกิดสันติสุขที่แท้จริงเพราะว่ายืนยันถึงการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราพี่น้องและนี่คือสิ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเรามันไม่เหมือนกับโลกนี้และเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนเรารู้ว่านี่คือความจริงเรารู้ว่านี่คือสัจธรรมของชีวิตแต่คำถามคือเราทำอะไรกันอยู่เราควรจะเข้าใจว่าในชีวิตของเราไม่ว่าใครก็ตามไม่มีใครนะครับที่จะสมหวังในทุกเรื่องและผิดหวังในทุกครั้งไม่มีครับเรามีทั้งสมหวังและผิดหวัง
เรามีทั้งสุขและทุกข์มันคลุกเคล้ากันไปในชีวิตที่ดำเนินมันเป็นสัจธรรมของชีวิตแล้วเมื่อเรามาถึงพระคำพระเจ้าอย่างแท้จริงเราจะรู้ว่าไม่ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นนี่คือสัจธรรมของชีวิตนี่คือความจริงของชีวิตเราพร้อมที่จะเผชิญและอยู่กับมันเพราะว่านี่คือความจริงของชีวิตพี่น้องที่รักนั่นผมอยากให้เราเข้าไปมากขึ้นอย่างน้อยสัก3ประการด้วยกันประการแรกสัจธรรมของชีวิตประการที่1ชีวิตของมนุษย์สั้นยาวไม่เท่ากันสั้นยาวไม่เท่ากันชีวิตของเราสั้นยาวไม่เท่ากันนี่ผมได้รายชื่อมาแล้ว5 รายชื่อวันคล้ายวันเกิดในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเดี๋ยวต้องอธิษฐานตอนท้ายนี่คือสัจธรรมของชีวิตเราไม่รู้ว่าชีวิตของเราจะอยู่ในโลกนี้นานอีกเท่าไหร่เราเพียงแต่รู้ว่าเราเกิดวันไหนเรารู้แต่วันที่เราต้องจากโลกนี้ไปเราไม่รู้เราไม่ทราบเพราะอะไรเพราะเราเป็นเพียงผู้ถูกสร้างเราไม่ใช่พระผู้สร้างเราอยู่ในการของพระผู้สร้างลมหายใจของเราถูกกำหนดไว้โดยพระผู้สร้างเรารู้ว่าเราเกิดวันไหนแต่เราไม่รู้เราจะจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่แม้เรายังไม่อยากจะจากโลกนี้ไปแต่เมื่อพระเจ้ากำหนดเราจะเป็นต้องจากไปแม้เราพยายามฝืนพยายามที่จะดื้อรั้นพยายามที่จะอยู่ให้ได้แต่เมื่อพระผู้สร้างกำหนดไว้แล้วมันจะต้องเป็นไปอย่างนั้นและนี่คือสัจธรรมของชีวิตนี่คือความจริงของชีวิตเมื่อคืนตอนดึกผมรับโทรศัพท์ตอนดึกเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของเราหลายคนผมนี่นอนไม่หลับอธิษฐานแล้วก็สนทนากับปลายสายนิดหน่อยไม่ใช่รับโทรศัพท์รับข้อความแต่ว่าคุยกับปลายสายผ่านข้อความอย่างไรก็แล้วแต่นี่คือสัจธรรมของชีวิตทุกอย่างอยู่ในพระของพระเจ้าเราต้องเชื่ออย่างนั้นแล้วพี่น้องพระคำของพระเจ้าบอกว่าอะไรครับยอห์นยากอบบทที่4 ข้อ 14แต่ว่าท่านไม่รู้เรื่องของพวกนี้ชีวิตของท่านเป็นเช่นใดเล่าท่านก็เป็นเช่นหมอกที่ปรากฏอยู่เพียงชั่วครู่แล้วก็หายไปชีวิตเราเป็นเหมือนหมอกมันมาตอนเช้าพอแดดออกมันหายหมายความอะไรอยู่ไม่นานมาแล้วก็ไปพี่น้องที่รักโยบบทที่8 ข้อที่ 9เพราะส่วนเราชีวิตสั้นเหมือนอย่างเกิดวันนี้จะรู้อะไรก็หาไม่เพราะวันคืนของเราบนแผ่นดินโลกเปรียบเหมือนเงาเป็นไงครับเงามันไม่ได้อยู่กับที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันแปลงไปแปลงมาตามการกระทบของแสงนั่นหมายความอะไรชีวิตวันคืนของเราแผ่นดินโลกเปรียบเหมือนเงาคืออะไรครับไม่ได้คงอยู่ไม่ได้อยู่ตลอดเดี๋ยวมันก็หายไปบางคนคิดการใหญ่โตบางคนวางแผนใหญ่โตแต่พรุ่งนี้ชีวิตไม่เหลือแล้วนี่คือสัจธรรมเราจะรู้ได้ไงก็บอกอยู่นี่เองว่าไม่รู้เรารู้เพียงแค่วันที่เราเกิดเราไม่รู้ว่าวันที่เราจะจากไปแต่อย่างไรก็ดีพระคำของพระเจ้าก็ช่วยเราอีกให้เราได้รู้ว่าอย่างน้อยพระเจ้าก็มีแผนการและนำปัจจัยที่ดีสำหรับการดำรงอยู่ในชีวิตของเราพี่น้องดูสิครับสดุดีบทที่90 ข้อที่ 10แล้วก็ข้อที่ 2กำหนดปีของข้าพระองค์คือ70หรือสุดแต่เรื่องกำลังก็ถึง80มาช่วงชีวิตนั้นมีแต่งานและความลำบากไม่ช้าก็สูญไปและข้าพระองค์ก็จากไปเห็นไหมครับ70กำลังมากกว่า80ตลอดช่วงชีวิตมีแต่งานและความยากลำบากไม่ช้าก็สูญไปและข้าพระองค์ก็หายก็จากไปหมายความอะไรครับนี่คือช่วงจังหวะชีวิตที่เราจะต้องเผชิญอยู่กับมันใน70 หรือ 80เพราะพระเจ้ากำหนดไว้อย่างนี้พี่น้องข้อ 12 บทที่ 90บอกว่าอะไรขอพระองค์ทรงสอนให้นับวันของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีจิตใจที่มีปัญญานั่นเราควรฉลาดที่จะรู้ว่าเวลาของเรานั้นเหลือไม่มากเวลาของเราเหลือไม่มากแล้วเราไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่เราควรจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อ
อย่างคนที่มีความฉลาดอย่างคนที่มีปัญญาคือใช้อย่างเกิดผลและคุ้มค่าและมีคุณค่านับวันไม่ใช่นับวันเพื่อให้หวาดกลัวแต่นับวันหมายความว่าจากนี้ไปต้องฉลาดต้องมีปัญญาอยู่เพื่ออะไรทำอะไรแสวงหาอะไรอะไรคือสิ่งที่สำคัญในชีวิตของคุณการรู้ตายไม่รู้เมื่อวันผมอ่านข่าวอ่านแล้วหดหู่อ่านแล้วเศร้าใจอ่านแล้วเจ็บปวดในหาดใหญ่เด็กอายุ7 ขวบถูกฆ่าตายหมกร้างไว้ในห้องน้ำแฟลตล้างในอำเภอใหญ่ใกล้บ้านเราผมสนใจที่จริงผมไม่ได้สนใจอะไรแบบนี้มากแต่ผมสนใจก็เลยอ่านในรายละเอียดคุณพ่อตกงานมาเดือนหนึ่งพ่อเล่นกับลูกทุกวันพ่อไปไหนลูกไปนั่นพ่อตกงานมาเดือนหนึ่งแม่ก็ตกงานชีวิตก็ยากลำบากพอดูแล้วตัวเองก็อยู่ในแฟลตเล็กๆห้องเช่าเล็กๆวันที่26เป็นวันที่ดีที่สุดของชีวิตและเป็นวันที่เลวร้ายที่สุดของชีวิตวันที่ดีที่สุดเพราะอะไรเพราะว่าหลังจากตกงานมา1 เดือนได้งานทำวันแรกก็ไปทำงานกลับมาตอนเที่ยงเข้าใจว่าคงจะมีเงินติดตัวบ้างก็กลับมาตอนเที่ยงชวนลูกไปกินข้าวแถวแฟลตลูกก็ไปกินข้าวสั่งมาม่าคงจะเกรงใจหรือเห็นใจพ่อก็เลยกินแค่มาม่ากลับมาถึงห้องพักพ่อก็ลาลูกแล้วก็ไปทำงานเพราะว่าทุกวัน1 เดือนพ่อไม่เคยหายไม่เคยทิ้งลูกเลยอยู่ด้วยกันตลอดพ่อก็ไปทำงานกลับมาตอนเย็น1 ทุ่มถามแม่ลูกไปไหนแม่บอกว่าลูกไปเล่นกับเพื่อนก็ไปตามหาตามกันไปด้วยหาไม่เจอก็เลยตกใจไปแจ้งความที่สพ.คลองหลังจากนั้นหายไปมีการสื่อสารในเพจต่างๆของเมืองอาจารย์ช่วยกันตามหาสุดท้ายผ่านไปผมจำไม่ได้มั่นว่ากี่ชั่วโมงหรือกี่วันแต่พบว่าเด็กเป็นศพเสียชีวิตพี่น้องที่รักทั้งหลายคิดถึงหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เล่นกับลูกทุกวันวันนี้โอกาสดีแล้วพ่อมีงานทำแล้วลูกพ่อจะไปทำงานเพื่อจะมีรายได้แล้วก็มาทำครอบครัวเลี้ยงดูกันลูกจะไม่ต้องอดอยากไม่ต้องกินมาม่าอีกต่อไปลูกจะต้องกินอาหารที่ดีกว่านี้ก็คงจะให้ความหวังกันอย่างนั้นในครอบครัวในชีวิตคงจะพูดคุยกันอย่างนั้นเดี๋ยวพ่อมีตังค์พ่อจะพาไปเที่ยวนะลูกนะพ่อมีตังค์พ่อจะซื้อของให้พ่อจะซื้อเสื้อผ้ามาให้ก็คงจะคุยกันแบบนั้นในชีวิตแต่ได้แค่คุยเพราะอีกวันหนึ่งลูกไม่อยู่แล้วนี่คือสัจธรรมนี่คือความจริงของชีวิตนี่คือความเจ็บปวดของชีวิตพี่น้องที่รักทั้งหลายพระคัมภีร์ของพระคำของพระเจ้าบอกอะไร70 หรือ 80แต่เด็กคนนี้7 ขวบไม่บอกอะไรเราไม่รู้แต่สิ่งที่เรารู้คืออะไรในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ควรใช้ชีวิตอย่างฉลาดอย่างมีคุณค่าอย่างเกิดผลอย่างเป็นที่ถวายเกียรติอย่างเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าเพราะว่าเราทั้งหลายเป็นคนของพระเจ้าแสวงหาอะไรในชีวิตล่ะพยายามที่จะให้ได้นู่นพยายามที่จะมีนี่พยายามแสวงหานั่นแสวงหานี่ยกระดับชีวิตหรืออะไรก็ตามทีอะไรคือสิ่งสำคัญในการมีชีวิตของคนคนหนึ่งโยบ บท 12 ข้อ 10บอกว่าอะไรชีวิตของสิ่งที่มีชีวิตของสิ่งที่มีชีวิตทุกอย่างอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ทั้งลมหายใจของมนุษย์ทั้งปวงพี่น้องที่รักเมื่อเป็นอย่างนั้นเราควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรเราควรจะใช้ชีวิตอย่างไรเราควรจะใช้ชีวิตอย่างคนที่มีปัญญาอย่างคนที่ได้รู้จักกับพระเจ้าอย่างแท้จริงรู้แล้วมีประสบการณ์แล้วยึดไว้มันดำเนินชีวิตอย่างที่พระองค์พอพระทัยเพราะอะไรเพราะว่าเราได้สร้างหลักประกันไม่ใช่หลักประกันสุขภาพแต่เป็นหลักประกันชีวิตคือหลักประกันชีวิตนี่แหละในชีวิตของเราเรียบร้อยแล้วนั่นขอพระเจ้าได้เมตตาพี่น้อง1 เธสสาลิกาบทที่ 4 ข้อที่ 1 กับ 2บอกว่าอะไรดูก่อนพี่น้องทั้งหลายในที่สุดนี้เราขอวิงวอนและเตือนสติท่านในพระเยซูเจ้าว่าท่านได้เรียนจากเราแล้วว่าควรประพฤติอย่างไรจึงจะเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าท่านกำลังประพฤติอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ขอประพฤติให้ดียิ่งขึ้นไปเห็นไหมครับ
พระคำของพระเจ้าช่วยเราได้เห็นว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรจะดำเนินชีวิตและเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าและเมื่อเรารู้อย่างนั้นพัฒนาชีวิตต่อไปข้อ1 เทสาโลนิกาบทที่2ข้อ12บอกว่าอะไรเพื่อให้ท่านประพฤติอย่างสมควรต่อพระเจ้าผู้ทรงเรียกท่านให้เข้ามาในแผ่นดินและพระสิริของพระองค์หมายความว่าเมื่อเราได้เข้ามาอยู่ในอาณาจักรอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าอยู่ในการครอบครองของพระเจ้าเราต้องดำเนินชีวิตอย่างเป็นคนที่สมควรต่อการอยู่ที่นั่นด้วยพี่น้องพระคำของพระเจ้าเรียกร้องเรามากมายให้เราดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมกับการเป็นคนของพระเจ้าและพระคำของพระเจ้าได้เปิดเผยทั้งหมดถึงคุณลักษณะเหล่านั้นที่จะทำให้เราเองสนใจพระคำของพระเจ้าให้ความสำคัญกับพระคำของพระเจ้าเพราะนี่คือถ้อยคำของพระเจ้านี่คือหนังสือที่จะนำพาชีวิตของเราให้มีชีวิตอยู่ได้ตลอดไปผมประหลาดใจจริงๆจนถึงเวลานี้ยังประหลาดใจนี่คือสัจธรรมเหมือนกันคริสเตียนไม่รับพระคำนี่ผมประหลาดใจนี่คือสัจธรรมเหมือนกันนี่คือความจริงของชีวิตหรือฉะนั้นเลยเขาจะหลอกตัวเองว่าเขาเป็นคริสเตียนผมคิดอย่างนั้นอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอาจจะเป็นไปได้ประการที่2มนุษย์ไม่สามารถควบคุมทุกอย่างของชีวิตได้นี่คือสัจธรรมนี่คือสัจธรรมมนุษย์ไม่สามารถควบคุมทุกอย่างของชีวิตได้และสิ่งนี้มนุษย์ไม่ชอบเพราะว่ามนุษย์นั้นมีความปรารถนาอยากจะควบคุมทุกอย่างแต่ในความจริงคือควบคุมทุกอย่างไม่ได้มนุษย์พยายามคิดค้นวิธีการมากมายยุทธวิธีขอโทษนวัตกรรมมากมายวิชาการสมัยใหม่เพื่อจะควบคุมทุกอย่างของชีวิตให้ได้มากที่สุดดูเหมือนเราทำได้ดีเรามีอะไรครับรถยนต์ที่เราไม่ต้องขับมันขับเองให้เรานั่งสบายถึงเวลาข้างหน้าดูแล้วมีอันตรายมันเบรกเองมันจอดเองเรามีอากาศยานหลายคนขับรู้จักไหมเองนะอากาศยานหลายคนขับใช้ในทางการทหารควบคุมด้วยระบบสัญญาณดาวเทียมโอ้ยทุกอย่างเพอร์เฟกต์เรามีหลายอย่างที่เป็นนวัตกรรมเป็นวิทยาการสมัยใหม่เราทำสิ่งเหล่านั้นเพื่ออะไรครับเพื่อที่เราจะควบคุมทุกอย่างให้ได้ในชีวิตต้องยอมรับว่าเรามนุษย์ทำได้ดีด้วยทำได้ดีโรงงานอุตสาหกรรมหลายโรงงานขนาดใหญ่ใช้โรบอทมาเป็นตัวหลักในการที่จะทำสายการผลิตของโรงงานเหล่านั้นเพราะว่ามนุษย์นั้นไม่เที่ยงทำงาน8 ชั่วโมงบางครั้งมือสั่นแต่โรบอทนี่พวกโปรแกรมมันเสร็จแล้วมันปุ๊บปั๊บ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 ไม่มีคำว่าผิดพลาดใดๆทั้งสิ้นแปะตรงไหนคือแปะตรงนั้นมนุษย์เดี๋ยวเหงื่อออกมั่งเช็ดเหงื่อบ้างน้ำตาตกมั่งความดันขึ้นบ้างไมเกรนบ้างแปะถูกแปะผิดเสียหายสุดท้ายใช้โรบอทแต่ราคาแพงแต่ในระยะยาวเขาพิสูจน์ว่าคุ้มกว่าจ้างมนุษย์เยอะเห็นไหมครับเราพยายามควบคุมทุกอย่างและเราดูเหมือนว่าเราทำได้ดีด้วยเราพยายามควบคุมทุกอย่างนะเราดูข่าวในต่างประเทศมีการยิงเข้าไปฝังไว้ที่หลังมือแล้วคนที่ทดสอบเรื่องนี้คือคนที่ผลิตเรื่องนี้เลยด้วยตัวเองเพราะว่าเขายืนยันด้วยตัวเองว่าเขาจะทดสอบเอาตัวเองเป็นหนูทดลองทุกอย่างอยู่ที่นี่ฐานข้อมูลทุกอย่างอยู่ที่นี่ไปไหนไม่ต้องใช้อะไรไปตัวเปล่าเพราะว่าอยู่ที่นี่หมดแล้วเข้าห้างสรรพสินค้าจะใช้เงินใช้ทองก็ปืดหลังมือสบายทุกอย่างอยู่ที่นี่ทั้งหมดเห็นไหมครับเราพยายามควบคุมทุกอย่างให้ทำทุกอย่างง่ายๆที่สุดพี่น้องที่รักทั้งหลายแต่ในความเป็นจริงเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้โดยเฉพาะธรรมชาติการทรงสร้างของพระเจ้าสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์กลัวมากที่สุดคือธรรมชาติและโดยเฉพาะพายุเขากลัวเพราะควบคุมไม่ได้พยายามที่จะหาวิชาการทุกอย่างมาควบคุมเพื่อขอให้รู้ว่าเกิดเมื่อไรจัดการได้ยังไงทำไม่ได้เพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าถ้าเรารู้จักพระคำเราจะรู้ว่าทำไมควบคุมไม่ได้อาโมสบทที่4 ข้อ 13เพราะนี้เนี่ยพระองค์ผู้ปั้นภูเขาและสร้างพายุและทรงประกาศพระดำริของพระองค์แก่มนุษย์ผู้ทรงสร้างแสงเงินแสงทอง
และทรงดำเนินบนที่สูงของพิภพพระนามของพระองค์คือพระยาเวห์พระเจ้าจอมโยธาพระเจ้าเป็นผู้ปั้นลมพายุทุกสิ่งมาจากพระเจ้าสดุดี148 ข้อ 8ไฟกับลูกเห็บหิมะกับหมอกลมพายุกระทำตามพระบัญชาของพระองค์เห็นไหมครับทุกอย่างอยู่ในพระบัญชากระทำตามพระเจ้านั้นมนุษย์พยายามควบคุมทุกอย่างแต่เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้พระเจ้าต่างหากที่เป็นผู้ควบคุมพี่น้องพระองค์ควบคุมทุกอย่างเราควบคุมทุกอย่างในชีวิตไม่ได้ทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามความคิดของเราแต่ทุกสิ่งเป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าเมื่อวานผมรับเรื่องหนึ่งแล้วมีการได้ยินยื่นความช่วยเหลือไปผู้หญิงคนหนึ่งท้องแก่ใกล้คลอดไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลไม่บอกว่าโรงพยาบาลไหนเพราะว่าเป็นเรื่องไม่ดีเสื่อมเสียไปคลอดลูกโรงพยาบาลโดยหลักการเวลานี้คนจะเข้าแอดมิดก็ต้องตรวจโควิดให้เรียบร้อยจนถึงจะเข้าไปแอดมิดได้คนนี้ก็ตรวจและผ่านฉลุยเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรตรวจเสร็จเข้าไปคลอดลูกอะไรเสร็จไม่ใช่ว่าตรวจวันนี้แล้วคลอดวันนี้เลยครับตรวจเสร็จแล้วเนี่ยผมมีประสบการณ์เพราะว่าคุณป้าทุกคนเราต้องอยู่ในกระบวนการแบบนั้นเวลาจะแอดมิดต้องไปตรวจก่อนตรวจเสร็จแล้วก็เข้าแอดมิดเรารออีกแล้วก็ถึงจะทำการรักษาผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนกันคลอดลูกเสร็จก็ดีใจแหละครับก็น่ารักอยู่อาจจะได้อุ้มชูลูกคลอดเสร็จตัวเองติดโควิดลูกกลับบ้านแล้วยังอยู่โรงพยาบาลไปเลยแต่ผมไม่บอกโรงพยาบาลไหนลูกกลับบ้านแล้วยังอยู่โรงพยาบาลลูกก็ไม่มีนมไม่มีการใครเลี้ยงดูมีคุณพ่อก็เลี้ยงดูอยู่สามีเลี้ยงดูลูกก็มีหลายคนผมก็ถามว่าทำไมเกิดลูกเยอะกันแต่เอาละไม่ว่ากันเมื่อเรื่องนี้มาถึงผมและก็มีโอกาสที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือก็ยินดีที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้เพราะว่าเมื่อพระเจ้าส่งเรื่องมาถึงเรานั้นไม่นิ่งดูดายพยายามที่จะช่วยตามกำลังตามความสามารถที่ช่วยได้พี่น้องนี่คือสัจธรรมของชีวิตเราควบคุมทุกอย่างไม่ได้ผู้หญิงคนนี้คงจะคิดว่าพ่อลูกแล้วก็กลับบ้านกับลูกมีความสุขเลี้ยงลูกให้นมลูกที่ไหนได้ลูกกลับบ้านได้แต่ตัวเองกลับไม่ได้เพราะติดโควิดเรียบร้อยแล้วลูกนั้นตรวจแล้วครั้งที่ 1ไม่เป็นแต่เร็วๆนี้คนที่ส่งเรื่องนี้ให้ผมบอกว่ากำลังจะตรวจครั้งที่ 2เพื่อยืนยันผลอีกทีหนึ่งว่าเป็นหรือไม่เป็นแต่ครั้งแรกนั้นไม่เป็นตัวเล็กๆน่ารักมากเมื่อผมดูในภาพพี่น้องที่รักนี่คือสัจธรรมนี่คือความยากลำบากของชีวิตสิ่งที่เราควรทำคืออะไรฝากมอบชีวิตของเราทั้งหมดไว้กับพระเจ้าให้พระเจ้าเป็นเจ้าของอย่าชะล่าใจอย่าคิดว่าเราควบคุมทุกอย่างได้อย่าคิดว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามความคิดของเราไป1ไป2ไป3ไป4ไป5อย่าคิดอย่างนั้นบางครั้งเราได้แค่1 2 3 4 5นั้นพระเจ้ากำหนดทุกอย่างแล้วเมื่อเป็นอย่างนั้นหลายคนเจ็บปวดหลายคนรับไม่ได้เพราะว่ามันไม่ถูกใจแต่เราต้องเรียนรู้ว่านั่นคือสิ่งที่พระเจ้ากำหนดในน้ำพระทัยของพระองค์ว่าเพราะว่าเราทั้งหลายที่เชื่อในพระเจ้าไม่มีอะไรบังเอิญเพื่อผ่านเข้ามาในชีวิตเราสิ่งที่เราควรทำคือเรียนรู้กับมันและอธิษฐานเพื่อเราจะเข้าใจว่าทำไมหรือเหตุใดเพราะเหตุใดเราจึงอยู่ในชะตากรรมและเผชิญสภาพแบบนี้นั่นต่างหากที่สำคัญเพื่อเราจะโตมากขึ้นเพื่อเราจะเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระเจ้ามากขึ้นเพื่อเราจะดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมมากขึ้นพี่น้องที่รักนั่นขอพระเจ้าได้โปรดเมตตาเราทั้งหลายวันนี้สิ่งที่เราควรจะทำคือฝากมอบชีวิตทั้งหมดไว้กับพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงควบคุมทุกอย่างไม่ใช่ตัวเราแต่เป็นพระเจ้ายอมให้พระเจ้าควบคุมทุกอย่างและยอมรับตามพระทัยของพระเจ้าเรียนรู้กับมันเหมือนกับที่อาจารย์เปาโลเรียกร้องเราทั้งหลายว่ารอ บท 12 ข้อที่ 1ดังนั้นพี่น้องทั้งหลายโดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้าข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์เพื่อเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ที่มีชีวิตและเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่านทั้งหลายหมายความว่าอะไรครับมอบหมดทั้งชีวิตถวายตัวเองให้กับพระเจ้าให้พระเจ้าควบคุมให้พระเจ้าเป็นเจ้าของให้ทุกสิ่งอยู่ในพระอยู่ในแผนการอยู่ในน้ำพระทัยไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเราพร้อมที่จะเรียนรู้กับพระองค์ไม่ใช่แค่พูดง่ายไม่ใช่แค่พูดแต่ต้องเป็นจริงในชีวิตและสิ่งที่เป็นจริงในชีวิตคือสิ่งที่เราแสดงออกมาในชีวิตนั่นแหละคือความจริงพูดอะไรก็ได้
พูดยังไงก็ได้แต่ชีวิตของเราล่ะเป็นยังไงสะท้อนอะไรอยู่เวลานี้ทำอะไรอยู่ซาดูดี25:20บอกว่าอะไรขอทรงระวังชีวิตของข้าพระองค์และช่วยกู้ข้าพระองค์ขออย่าให้ข้าพระองค์ได้รับความอายเพราะข้าพระองค์ลี้ภัยอยู่ในพระองค์เห็นไหมครับเมื่อเราอยู่ในพระเจ้าก็เท่ากับเราลี้ภัยอยู่ในพระเจ้าและพระเจ้าสัญญาว่าจะระมัดระวังจะช่วยกู้พระองค์จะดูแลชีวิตของเรานี่เป็นเพียงแค่1 ข้อเท่านั้นแต่อีกสารพัดข้อที่พระเจ้าได้สัญญาแบบนี้ไว้สำหรับคนของพระองค์ประการที่3สุดท้ายมนุษย์ทุกคนต้องยืนรายงานตัวต่อพระเจ้านี่คือสัจธรรมไม่ว่าเราจะอยากหรือไม่อยากแต่เราต้องยืนรายงานตัวต่อพระเจ้าทุกคนไม่ช้าก็เร็ววันหนึ่งจะมาถึงเราทุกคนคือวันที่เราต้องปรากฏตัวต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระเจ้าเพื่อรายงานตัวของเราต่อพระองค์ใน2 โครินธ์บทที่5ข้อที่9กับ10บอกว่าเหตุฉะนั้นเราตั้งเป้าของเราว่าจะอยู่ในกายนี้ก็ดีหรือไม่อยู่ก็ดีเราก็จะทำตัวให้เป็นที่พอพระทัยของพระองค์เพราะว่าจำเป็นที่เราทุกคนจะต้องปรากฏตัวที่หน้าบัลลังก์ของพระคริสต์เพื่อทุกคนจะได้รับสมกับการที่ได้ประพฤติในร่างกายนี้แล้วแต่จะดีหรือชั่วพระข้าพเจ้ายืนยันอีกครั้งว่าเราทั้งหลายต้องปรากฏและรายงานตัวต่อพระเจ้าและนี่คือสัจธรรมนี่คือความเป็นจริงไม่ช้าก็เร็วไม่ว่าเราจะอยากหรือไม่อยากแต่เราทั้งหลายต้องอยู่ตรงนั้นและอยู่ที่นั่นในเวลานั้นเมื่อวันนั้นมาถึงโรมบท14ข้อ12ฉะนั้นเราทุกคนจะต้องทูลเรื่องราวของตัวเองต่อพระเจ้าเห็นไหมครับไม่มีใครทูลให้นะครับเราต้องทูลเองเสนอเองและพระเจ้าจะจัดการและพิพากษาเราตามสิ่งที่เราทำนั่นพี่น้องที่รักในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้และที่สำคัญคือเราได้รู้จักกับพระเจ้าเราได้รับพระคุณของพระเจ้าผ่านทางความเชื่อที่เรามีอยู่ในองค์พระเยซูเจ้าเราจึงควรที่จะดำเนินชีวิตให้เหมาะสมกับการเป็นคนของพระองค์อย่างแท้จริงคิดแบบโปร่งทำแบบโปร่งมีสายตาแบบโปร่งหัวใจแบบโปร่งและสะท้อนทุกอย่างแบบพระเยซูเจ้าหลายคนบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็เสียเปรียบไม่มีอะไรเสียเปรียบเมื่อเราได้รับพระคุณของพระเจ้ามีแต่พระพรและความรักเมตตาของพระเจ้าอยู่ในชีวิตปัญญาจารย์บทที่5ข้อ15-16บอกว่าอะไรเขาได้คลอดมาจากคันมารดาตัวร้อนจนฉันใดเขาจะกลับไปอีกเช่นเดียวกันฉะนั้นและเขาจะเอาอะไรซึ่งเป็นผลงานของเขาติดมือไปไม่ได้สักอย่างเดียวนี่คือสัจธรรมเมื่อเรามาถึงสัจธรรมนี้เราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้นนี่เป็นสิ่งสามัญอันน่าสลดใจอีกคือเขาได้เกิดมาอย่างไรเขาก็ต้องไปอย่างนั้นเขาจะได้ประโยชน์อะไรเล่าที่เขาได้ลงแรงเพื่อลงแรงนี่คือสัจธรรมนี่คือสัจธรรมเรามาถึงคำถามสุดท้ายคือเรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้เพื่อเราไปถามตัวเองนะครับเพื่อเราจะเสพสุขเพื่อเราจะกินดื่มและมั่งคั่งสร้างสมทุกอย่างให้ตัวเองแบบนั้นไม่รู้เราอาจจะคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้หรือคิดแบบที่ผมกำลังพูดอยู่เมื่อสักครู่แต่สิ่งที่เราควรจะหนักก็คือว่าเวลาของโลกนี้เวลาของเราบนโลกนี้ไม่เท่ากันนั่นคือความจริงแต่ฟังให้ดีนิรันดร์การของเราทุกคนเท่ากันเพียงแต่ว่าเราจะอยู่ฝั่งไหนของนิรันดร์การแค่นั้นเองข้างบนหรือข้างล่างแค่นั้นแต่มันเท่ากันสำหรับนิรันดร์การและนี่คือสัจธรรมเราจะเข้าสู่การรายงานตัวต่อพระเจ้าแบบไหนสง่างามหรือแบบหลบซ่อนแบบมีความพร้อมหรือไม่พร้อมพระเจ้าของพระเจ้าที่เราควรจะไม่ลืมและจดจำไว้อยู่เสมอปัญญาจารย์12ข้อ13-14จบเรื่องแล้วได้ฟังกันทั้งสิ้นแล้วจงยำเกรงพระเจ้าและรักษาพระบัญญัติของพระองค์เพราะนี่แหละเป็นหน้าที่ของมนุษย์ทุกคนด้วยว่าพระเจ้าจะทรงเอาการงานทุกประการเข้าสู่การพิพากษาพร้อมด้วย
สิ่งเล่นลับทุกอย่างไม่ว่าดีหรือชั่วนี่คือหน้าที่ของทุกคนจงยำเกรงพระเจ้าจงรักษาพระบัญญัติเพราะว่านี่คือหน้าที่ของเราเพื่อเราจะมีชีวิตอย่างเป็นคนของพระเจ้าเพื่อเราจะมีชีวิตที่พระเจ้าทรงพอพระทัยเพื่อเราจะถวายเกียรติในการดำเนินชีวิตของเราเพื่อเราจะสะท้อนพระลักษณะของพระเจ้าออกไปเพื่อคนจะสามารถจับต้องได้ผ่านทางการดำเนินชีวิตของเราในสิ่งที่เราสื่อออกไปในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เราพูดหัวใจของเราสายตาของเราความคิดของเราสะท้อนพระเยซูคริสต์ออกไปเพื่อคนเหล่านั้นจะพากันสรรเสริญพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราสรรเสริญพระเจ้าที่เราเชื่อและคนเหล่านั้นอยากจะมาถึงแผ่นดินของพระเจ้าเช่นเดียวกับเราที่เราได้อยู่แล้วขอพระเจ้าเมตตาพี่น้องวันนี้อย่าหลงตัวเองอย่าชะล่าใจรู้วันเกิดแต่ไม่รู้วันตาย70หรือ80แต่7 ขวบก็ไม่อยู่แล้วนั้นขอพระเจ้าได้เมตตาดำเนินชีวิตในโลกนี้ยังเป็นคนที่คู่ควรกับการเป็นคนแห่งแผ่นดินของพระเจ้ามีชีวิตที่ถวายเกียรติสรรเสริญใช้ชีวิตของตัวเองอย่างที่พระเจ้าพอใจใช้ชีวิตของตัวเองพยายามใช้คำนี้ว่าพยายามที่จะมีชีวิตอย่างที่เห็นว่าพระเจ้าพอพระทัยดังนั้นพระเจ้าได้เมตตาท่ามกลางเราทุกคนในเช้านี้ให้เราอธิษฐานด้วยกันพระเจ้าผู้สูงสุดขอบพระคุณพระองค์สัจธรรมของชีวิตความจริงของชีวิตหนีไม่ได้เพราะว่านี่คือความจริงชีวิตของเรามีเวลาไม่เท่ากันเราควบคุมทุกอย่างไม่ได้พระเจ้าเราจะต้องยืนอยู่ต่อหน้าของพระองค์ขอพระเจ้าได้เมตตาเมื่อเราได้รับพระคุณผ่านทางความเชื่อที่เราได้มีอยู่ในพระเจ้าทำให้เราได้เป็นคนของพระองค์ขอพระเจ้าโปรดเมตตาเราทั้งหลายที่จะดำเนินชีวิตอย่างที่พระเจ้าทรงพอพระทัยเหมือนกับที่พระคำได้สอนเราในตอนท้ายที่บอกว่าจงยำเกรงพระเจ้าและรักษาพระบัญญัติของพระองค์เพราะว่านี่คือหน้าที่ทั้งสิ้นของเราทุกคนขอพระเจ้าได้โปรดเมตตาเพื่อเราจะทูลเสนอรายงานเรื่องของเราต่อพระองค์เจ้าได้อย่างสง่างามขอพระเจ้าเมตตาให้เราได้วางใจให้เราได้เชื่อพึ่งในพระองค์ให้เราปฏิเสธความคิดและตัวตนของเราแต่เราจะพึ่งพาพระเจ้ามากกว่าทุกสิ่งขอพระเจ้าได้เมตตาทุกบทเรียนที่ผ่านเข้ามาทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นเราพร้อมที่จะเรียนรู้และรับไว้ในเวลาที่เราอ่อนกำลังในเวลาที่เราไม่ไหวแล้วขอพระเจ้าได้ช่วยเรามากขึ้นเพื่อเราจะอดทนได้เพื่อเราจะมีชีวิตที่ยังคงถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้โอ้พระเจ้าผู้สูงสุดขอพระเจ้าได้เมตตาเราทุกคนทั้งหลายในเช้านี้ที่ได้ยินได้ฟังพระคำของพระองค์ที่จะเกิดผลอย่างมากมายผ่านชีวิตของเราแต่ละคนอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเจ้าเอเมนขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมทางคริสตจักรแบปติสต์สงขลาหวังว่าทุกท่านคงจะได้รับพระพรได้รับคำหนุนใจตลอดจนถึงข้อคิดในการดำเนินชีวิตผ่านทางพระวจนะและคำเทศนานะครับหากพี่น้องที่สนใจอยากจะรู้จักกับพระเจ้าสามารถที่จะติดต่อกับคริสตจักรใกล้บ้านของท่านได้หรือสามารถติดต่อเราได้ที่ Facebook คริสตจักรแบปติสต์สงขลานะครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ